มาแรงยิ่งกว่าพายุเปิดว่าพระเอกดาวรุ่งคนนี้ที่วิกหมอชิตกำลังดันสุดแรงขึ้นแท่นเป็นพระเอกดาวรุ่งของวิกหมอชิตไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับบิว ณัฐพล ไรยวงศ์เซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัดช่อง 7 HD ผลงานละครเทิดพระเกียรติเรื่องใต้ร่มพระบารมีชุดครูของแผ่นดินและละครซีรีส์ชุดภารกิจรักเรื่องราชนาวีที่รักรับบทเป็นจ๋ามะเดี่ยวออกอากาศเมื่อปีพ.ศ. 2560 ณัฐพลมีผลงานละครเรื่อยๆเป็นต้นและในตอนนี้บิวขึ้นแท่นเป็นพระเอกเต็มตัวแล้วกับผลงานละครเรื่องล่าสุดอย่างร้ายเดียงสาประกบคู่ปิ่นชรินพรเรียกว่าหล่อครบเครื่องแถมมากฝีมือสุดๆ IG @บิว ไรยวงศ์